Good afternoon, everyone. Today is Tuesday, 7 November 2017. สวัสดีเพื่อนๆวันนี้คือวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2560 นะคะเปิ้ลได้อัดวิดีโอไปเกี่ยวกับว่าการทำสีผมปิดผมขาวนะวิดีโอได้ตัดไปเดี๋ยวพูดใหม่อีกรอบนึงรีบพูดรีบเสร็จก็จะพูดว่าถ้าผมเปิ้ลเกรนแฮร์มากกว่า 35% นะเปิ้ลจะทำอย่างนี้คือว่าเปิ้ลจะต้องใช้สีเนี่ยเอาระดับสีมาวัดดูนะว่าสีระดับไหนถ้าระดับสีของเปิ้ลนะ 3N สมมุติว่าได้ 3N สีเนี้ย 3N แล้วทีนี้เปิ้ลจะต้องเอาสีที่ดำกว่า 3N ดำกว่า 3N นั่นก็คือว่า 2N 1N ก็จะดำที่สุดแล้วก็คือเขาบอกให้ดำแค่1 level ใช่ไหมคะก็เอาปรับขึ้นไป 2N ก็ผสมกับ 20 volume 1 ส่วนต่อ 1 ส่วน 1 ออนซ์ต่อ 1 ออนซ์หรือว่าถ้าเขาบอกว่า1 ส่วนสีแล้วก็ 2 ส่วนก็คือว่า1 ออนซ์2 ออนซ์ผสมกันแล้วก็มาทาทั่วนะก็จะได้สีปิดผมขาวแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าสีผมเปิ้ลน่ะขาวแค่ 10% น้อยกว่า 35% อะไรอย่างเงี้ยก็ให้เอาสีมาวัดดูว่าสีผมปัจจุบันสีอะไรสมมุติว่าได้ 3N นะสี 3N แล้วเปิ้ลจะต้องผสมกับ10 volume ก็จะใช้สีที่สว่างมากกว่าสีปัจจุบันเนี่ย1 level นั่นคือเปิ้ลจะต้องใช้ 4N เพราะปัจจุบันนี้มัน 3N ใช่ไหมแล้ว 4N ก็คือว่าสว่างขึ้น 4N ผสมกับ10 volume ก็1 ออนซ์2 ออนซ์แล้วก็ผสมกันแล้วก็ทำทาให้ทั่วผมก็จะได้ปิดผมขาวแล้วคราวนี้เปิ้ลมาพูดถึงตัวนี้บ้างพูดถึงว่าผมเปิ้ลดำสมมติวัดได้ว่าดำเลเวล1แล้วคราวนี้เปิ้ลอยากจะได้สีไลท์บราวน์ไอ้ที่ลิปเนี่ยมันลิปได้แค่4 เลเวลถ้าสีผมเปิ้ลปัจจุบันผม 1N สมมุติ 1N นะแล้วเปิ้ลจะเอา 5N คือมันลิฟต์ได้ไม่ได้มันได้แค่ 4N แล้วเปิ้ลจะลิฟต์ขึ้นไป 5N ไม่ได้จะให้มันสว่างมากกว่า 4N ไม่ได้อะไรเงี้ยเปิ้ลจะต้องบีบละเปิ้ลจะต้องบีบผมบีบก็ปกติบีบก็จะใช้20 volumeทุกระดับเลยอะไรเนี่ยก็จะผสม20 volume บีบ1 สกู๊ปแล้วก็1 ออนซ์แล้วก็บีบแต่ปกติเนี่ยถ้าสี30-40นี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะแรงแล้วก็จะหมายถึงว่าบีบสำหรับผมที่ดำมากไงผมที่ดำมากเลเวล1มาเลเวล9เป็นสีเหลืองเป็นสีขาวอะไรเงี้ยก็ใช้ได้30-40 volume แล้วก็อย่าใช้นานก็ไม่นานเป็น1 ชั่วโมงเป็น50 นาทีอะไรเงี้ยก็อาจจะแค่20 นาทีก็ต้องดูเวลาด้วยอะไรอย่างนี้ไงดูเวลาเพราะว่าถ้าไว้นานเป็นชั่วโมงก็จะผมจะถูกทำลายอย่างแน่นอนก็ไม่นานขนาดนั้นแค่30 นาที40 นาทีก็มากพอแล้วปกติ10 นาที20 นาทีก็โอเคสำหรับระดับว่า40 volume 40 volume ผสมกับบีชนะก็ลองดูว่ายังไงแต่เพิ่มแต่ว่าสถานที่แต่ว่าโรงเรียนก็จะแตกต่างกันแต่ก็พูดให้คร่าวๆประมาณนั้น
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วพอบีบเสร็จบีบบ้านมีไปนั่งในแอร์ดรายเออร์นะมันจะมีที่คุมหัวจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเพิ่นจะลองบีบมาให้ดูประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยมันจะประมาณนี้มันจะคุมลงในหัวนะเอามาวางไว้ประมาณนั้นก็นั่งในไดรเออร์แล้วก็ประมาณ20 นาทีแล้วก็มานั่งให้เย็นประมาณ10 นาทีก่อนที่จะล้างออกอะไรอย่างเงี้ยไงแต่ละที่แต่ละโรงเรียนแต่ละสถาบันแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะนี่เปิ้ลก็เล่าให้ฟังว่าเปิ้ลทำยังไงอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็การเพิ่มแล้วก็หลังจากบีบแล้วก็เลือกว่าจะเอาสีไหนระดับไหนที่ต้องการก็เอาสีระดับที่ต้องการน่ะมาผสมกับฟอร์มูล่าจะลิป1 เลเวล2 เลเวล3 เลเวลอะไรก็เอาสีที่ต้องการผสมกับก็เลือกว่าจะเอาสีไหนแล้วก็ผสมกับฟอร์มูล่านี่แหละมันก็จะเริ่มจาก5 วอลลุ่ม10 วอลลุ่มแต่ปกติผมขาวผมสีบอลนะเขาจะใช้5 วอลลุ่มจะไม่ใช้10ก็มีแต่มันก็เริ่มตั้งแต่5 วอลลุ่มไปจนถึง40 วอลลุ่มแล้วตอนนี้เปิ้ลจะพูดถึงว่าเพิ่มนะการทำสีเพิ่มหรือการดัดเนี่ยมันจะมีโลอิโมเนียถ้าโลอิโมเนียเวลาดัดใส่น้ำยาเสร็จต้องไปนั่งในแอร์ดรายเออร์นะดรายเออร์ที่เปิ้ลเอามาให้ดูนะคะนั่งในให้ผมมันได้ฮีทได้ความร้อน20 นาที25 นาทีแล้วแต่คอมพานีแล้วแต่บริษัทเขาจะแล้วแต่ผมประเภทของผมแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วก็ค่อยมาล้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีประเภทที่ว่า extra thermic เขาร้อนอยู่ในตัวเขามี heat อยู่ในตัวของเขาแล้วไม่ต้องไปนั่งในไดเออร์ไม่ต้องเอาหัวไปนั่ง20 นาที25 นาทีอะไรเงี้ยไม่ต้องก็เพิ่มเขาก็นั่งอยู่ข้างนอกเลยเขาก็มีความร้อนในตัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาล้างน้ำ5 นาทีแล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยล้างซับน้ำออกแล้วก็ใช้ทาวเวลเปเปอร์นี่นะช่วยซับน้ำออกจากผมด้วยแล้วหลังจากนั้นก็ใส่น้ำยาดัดที่ว่านูทรายเดี๋ยวมันภาษาอังกฤษมันว่าอะไรหลังจากใส่น้ำยาให้เพิ่มมันอยู่นะนูทรายเซอร์เอาใส่ก็ทิ้งไว้5 นาทีก็ไปล้างออกอะไรเงี้ยแล้วก็มาจะทำผมเป็นอะไรจะตัดจะดัดจะอะไรตกแต่งให้ผมไปสวยงามก็หลังจากเพิ่มแล้วหลังจากดัดแล้วประมาณนั้นนี่คือการทำสีการทำดัดการทำเพลินการทำคัลเลอร์นะคือเปิ้ลก็จะทำแบบนี้แต่นี่เปิ้ลจะทำให้ตัวเองเปิ้ลจะทำสีผมให้ตัวเองติดผมขาวเปิ้ลจะผสม20 วอลลุ่มแล้วก็สีผมเปิ้ล 4M ปัจจุบันผมเปิ้ล4M แล้วเปิ้ลใช้ 3M นั่นคือว่ามันต้องดำกว่าผมปัจจุบัน1 เลเวลแล้วก็ผสมกับ20 วอลลุ่มก็จะได้สีผมที่ติดผมขาวเปิ้ล
ก็เปิ้ลพูดให้ฟังอีกรอบเพราะว่าพูดได้ไม่ทั้งหมดไงพูดได้ไม่ทั้งหมดอันนี้ Protect Heat เวลา Curling Iron Heat Protection Organ Oil Thermal Shell Premium Nature Heat Protection อันนี้ดีนะสำหรับผมต้นก็ใช้ตัวนี้อยู่ก็นั่นแหละค่ะก็เล่าให้ฟังเปิ้ลได้สมัครงานมันเป็นที่อยู่อาศัยเป็นของคนสูงอายุหรือว่าที่อยู่อาศัยของคนทั่วไปก็ได้มัน200 กว่ายูนิตนะแล้วก็ต้องการคนตัดผมแล้วคราวนี้ต้องดูแลร้านต้องเป็นเจ้าของร้านเองต้องดูแลบริหารร้านเองอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เปิ้ลก็ว่าเปิ้ลทำได้อยู่แต่ว่าเปิ้ลไม่มีหรอกลายเซ็น2 ปีเพราะว่าเพิ่งจะเรียนจบเปิ้ลก็บอกเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเปิ้ลก็สามารถที่จะบริหารร้านได้ทำอะไรได้ทุกอย่างไงแต่ว่าฉันถ้าจะเอา2 ปีประสบการณ์ลายเซ็นอะไรนี้ไม่มีให้เพราะว่าเพิ่งเรียนจบก็บอกเขาไปไงแล้วพอดีแต่ว่าก็รอคำตอบอยู่ว่าจะได้ไหมหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเป็นร้านแบบนี้ต้องอยู่ในมันอพาร์ตเมนต์มัน200 กว่าอพาร์ตเมนต์นะแล้วก็คนก็ทั้งข้างนอกข้างในเลยที่จะมาใช้บริการตัดคนทำผมอะไรอย่างนี้ไงแล้วคนที่จะทำงานตรงนี้ได้ก็คือว่าต้องดูแลร้านได้เป็นผู้บริหารเองเป็นผู้จัดการเองอะไรอย่างนี้ไงแต่เขาเอาลายเซ็น2 ปีเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลไม่มีลายเซ็น2 ปีเพิ่งจะจบแล้วก็ฉันสามารถทำได้ฉันสามารถรันบิสเนสได้ฉันสามารถทำได้ทุกอย่างแต่ถ้าเธอจะเอาฉันเธอก็เอาถ้าเธอจะรับฉันทำงานเธอก็รับถ้าไม่รับก็ไม่รับเพราะว่าอย่างอื่นเขาไม่มีให้เขาบอกให้เขาอย่างนี้ไงเขาก็รอคำตอบอยู่ว่ายังไงแต่ว่าเปิ้ลก็ขายของทางAmazonด้วยไง